ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูเปลี่ยนกอง DNA นะครับทำเองที่บ้านก็ได้ง่ายๆเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนว่าข้างในมีอะไรมั่งเห็นไหมข้างในก็จะมีกองนะครับกอง DNA เป็นแบบกองกระดาษเคลือบน้ำมันล้างได้นะครับอันนี้จะเห็นไม่ชัดข้างในนี้จะเขียนว่า made in Greece นะครับทำในกรีซก็ในกล่องก็จะมีใบรับประกันนะครับใบรับประกันตลอดชีวิตคู่มือวิธีใช้วิธีล้างก็หลายคนก็คุ้นเคยกับ KNN เคยมีมาแล้วก็อาจจะคุ้นเคยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ครับสติกเกอร์4 ชิ้นแล้วก็เก็บเราก็จะเอาอย่างเดียวซองเคลือบน้ำมันมาแล้วนะครับปกติกองก็จะสีขาวๆที่แดงๆนี่คือน้ำมันเคลือบใช้ของ KNN ก็ได้นะฮะน้ำมันเคลือบก็นี่นะครับ DNA Made in Greece บอกรุ่นไว้เป็น RE 650เนี่ยครับจริงๆก็น่าจะใช้ได้ด้วยกันทั้ง Interceptor ทั้ง Continental GT นะครับจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมฮะมองทะลุได้จะเห็นแสงผ่านเข้ามาง่ายๆเลยนะผมมือไปบังคือกองเขาจะมีรูไมครอนที่ใหญ่นะครับแล้วก็จะใช้วิธีใช้น้ำมันจับเอาไว้ก็ให้ดีก็จริงๆในคู่มือเนี่ยเหมือนจะให้ล้างทุกๆ1,000 โลเลยด้วยซ้ำแต่ผมใช้เมื่อก่อนก็ใช้ของ KNN ก็จะประมาณ 2,000 โลครับล้าง 2,000 โลล้าง 2,000 โลล้างเพื่อประหยัดน้ำมันแล้วก็ให้ได้สภาพของกองที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปถอดกันฟิลเนี่ยเปิดฝาข้างง่ายๆครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องเดิมตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกองก่อนเนาะก็แผงข้างนี่ถอดง่ายนะครับตัวเดียวชุดเดียวอย่าให้หายตัวเดียวขยับเข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับก็กองเดิมเนาะ
จะเห็นว่ากล่องเขาเนี่ยครับจะดักลมเข้าตรงนี้ ถ้าเป็นของซิ่งของ KNN เนี่ยจะมีตัวครอบจะมีชุดแต่งตัวครอบตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดหมดเลยเปิดตรงนี้หมดเลยแต่คือเอาจริงๆนะครับไม่ต้องไปซื้อหรอกเนี่ยเห็นรอยแยกมาแล้วมือบอลถ้าอยากจะทำก็ดึงออกเลยก็ได้หรือว่าเดี๋ยวผมว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะตัดตรงนี้นะครับเป็นรูสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปกล่องนี่จะเอาอากาศเข้าไปข้างในนี้นะครับเดี๋ยวออกมาก่อนกล่องเดิมนะครับก็กระดาษไม่มีอะไรมากครับน้ำหนักกว่าไม่เยอะครับหนักกว่าไม่เยอะในเวลานะครับเราก็ไม่รู้ละว่ายังไงผมเอาด้านนี้กลับเข้าไปเสร็จไฟหลบหน่อยปึ๊กพอดีไม่เห็นความจำเป็นว่าต้องซื้อปากเปลือยมาใส่นะครับเจาะเอาเองก็ได้ลดน้ำหนักก็ได้ไม่กี่กรัมครับร้อยครับใส่คืนนะครับเรียบร้อยก็ลองฟังเสียงดูนะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมนะครับเสียงดูดอากาศแรงกว่าเดิมพอสมควรนะ
ของพวกนี้มันจะรู้สึกไม่ได้รู้สึกได้โดยทันทีครับที่อยากได้เสียงดูดอากาศเพราะๆก็น่าจะต้องเจาะตรงที่เป็นพลาสติกครอบของปากกรองออกเดี๋ยวผมคงเจาะแต่ว่าไม่อยากจะเปิดโล่งหมดเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวละอองน้ำไหลพุ่งเข้าไปในกรองนะก็เท่านี้ครับง่ายๆเปลี่ยนเองทำได้เองที่บ้านครับหกเหลี่ยม1ตัวไขควงปากแบนตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับคู่จริงๆถุงข้างรถก็ของที่อยู่ในถุงข้างรถก็น่าจะพอแล้วยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ